สูทสำหรับหลายๆคนเนาะคงเป็นเครื่องแต่งกายที่สำหรับเราใช้เวลาเราไปงานที่ค่อนข้างมีความเป็นทางการสูงแต่จริงๆแล้วเนี่ยสูทจริงๆเนี่ยมันมีหลากหลายสไตล์ซึ่งเราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับหลายๆ occasion ได้ซึ่งวันนี้เราจะมาพูดถึงสูตร2สไตล์นะครับคือสไตล์อังกฤษกับสไตล์อิตาลีซึ่งทั้ง2สไตล์นี้เป็นที่นิยมมากที่สุดส่วนอังกฤษเนี่ยถ้าเกิดเรามองจากภาพรวมนะจริงๆเราเห็นได้ชัดเลยว่าสูตรของเขาจะมีทรงเป็น structure ทุกจุดขององค์มุมเนี่ยมีความเป็นเหลี่ยมซึ่งไม่ว่าจะเป็นส่วนของไหล่แล้วก็เรนเอลที่คดลงมาจริงๆแล้วเนื่องจากสูตรอังกฤษเนี่ยเขาเบสมาจาก military uniform หรือว่าเครื่องแบบของนายทหารนั่นเองซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าใน Savile Row เนี่ยตัวร้านจริงๆเขาก็รับตัด military uniform ให้กับทางทหารของอังกฤษด้วยก็อย่างแรกเลยส่วนอังกฤษที่เห็นได้ชัดจริงๆเนี่ยคือเรื่องของไหล่มากกว่าคือพูดถึงไหล่ที่มี structure เนี่ยมันเกิดขึ้นจาก1ก็คือเรื่องของการใส่ padding ไปที่ไหล่แน่นอนว่ามันจะเกิดความเรียบจุดที่2ที่เราสามารถสังเกตได้นะครับของ character ของสูตรอังกฤษก็คือหัวแขนซึ่งส่วนมากสูตรอังกฤษเนี่ยหัวแขนก็จะเป็นแบบ rope shoulder นะครับผมซึ่งจะเห็นได้ชัดว่ามันจะมีความเรียบร้อยกว่าจุดที่3 character หลักของสูตรอังกฤษเนี่ยก็คือเรื่องของ pocket นั่นเองก็มีได้ทั้งกระเป๋าแบบตรงแล้วก็แบบ stand pocket ซึ่งเห็นได้ชัดคือเรื่องของกระเป๋าที่เฉียงออกมาแล้วก็มีตัว flap pocket คือมีฝาปิดที่ยื่นออกมานะครับผมคือส่วนอังกฤษส่วนมากจริงๆแล้วเนี่ยเขาจะให้เป็น clean chest ก็คือว่าไม่มีผ้าเหลือหรือว่าทำให้อกเนี่ยค่อนข้างที่จะติดเข้ารูปไปกับตัวอกเลยซึ่งแตกต่างจากอิตาลีซึ่งอิตาลีเนี่ยเขาส่วนมากจะเป็นสไตล์ที่เขาเรียกว่า drape cut ก็คือว่ามีเหลือผ้านิดนึงบริเวณช่วงอกเพื่อความสบายในการขยับตัวจุดที่5นะครับผมที่อยากจะให้ดูคือเรื่องของความยาวของสูทของอังกฤษเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยค่อนข้างจะยาวมากกว่าสูทของอิตาลีด้วยซ้ำคนอังกฤษเนี่ยเขามีความเป็นอนุรักษ์นิยมมากในเรื่องของการแต่งตัวนะครับผมเรื่อง formality ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็นสปอร์ตเนี่ยจะลดลงความยาวต้องเพียงพอการปิด cover ช่วงบริเวณสะโพกของเรานอกเหนือจากเรื่องของที่ว่าการที่เขาใช้แคนวาสในการทำนะครับสูตรอังกฤษเนี่ยไม่จะเป็นช่วงของ chest piece หรือช่วงของอกของตัวเดมทีจะมีการใส่พวก padding ซึ่งมันจะทำให้สูตรเนี่ยมีความเรียบนะครับผมให้มีความยับย่นนั่นเองต่อไปนะครับเราจะพูดถึงสูตรสไตล์อิตาลีซึ่งจริงๆแล้วสูตรอิตาลีเนี่ยมีหลายสไตล์มากแต่วันนี้จะมาเริ่มกันที่สูตรสไตล์นาโปลิตันนะครับซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วสูตรสไตล์นาโปลิตันเนี่ยจะดูแตกต่างจากสูตรสไตล์อังกฤษมากเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกันเลยแต่จริงๆแล้วสูตรนาโปลีเนี่ยได้รับอิทธิพลแต่แรกเดิมทีจากสูตรอังกฤษแต่เมื่อคนอิตาลีที่นาโปลีเนี่ยเขามีสภาพอากาศที่ร้อนกว่าต้องการใส่สูตรเพื่อความรีแลกซ์มากกว่าเลยมีการลดทอนโครงสร้างต่างๆของสูตรอังกฤษออกไปมาเริ่มที่จุดสังเกตแรกของสูตรสไตล์นาโปลีนะครับซึ่งดูที่เรื่องไหล่ซึ่งสูตรสไตล์นาโปลีเขาจะเอาแพดดิ้งออกไปเหลือเพียงแค่ชิ้นแคนวาสหางม้าที่ไหล่เพื่อให้ผู้ใส่มีความรู้สึกรีแลกซ์และแคชชวลมากกว่าส่วนที่2ที่สังเกตนะครับสูตรนาโปลีจะมีการเข้าหัวแขนที่เป็นเอกลักษณ์เรียกว่าสปาร่าคามิเชียซึ่งสังเกตได้จะมีรอยย่นของหัวแขนซึ่งทำให้ผู้สวมใส่นั้นสามารถเคลื่อนไหวได้สะดวกสบายมากขึ้นส่วนต่อไปที่เป็นเอกลักษณ์ของสูตรสไตล์นาโปลิตันนะครับก็คือกระเป๋าแบบบาเชตต้าซึ่งช่างสูตรสไตล์นาโปลิตันนั้นได้มีการดีไซน์ให้มันโค้งเพื่อรับกับแบบความแคชชวลความรีแลกซ์ของสูตรจุดที่4นะครับก็คือกระเป๋าของตัวสูตรแต่ของสูตรอิตาลีจะเป็นเส้นตรงเป็นกระเป๋าเจาะไม่มีฝากระเป๋าและยิ่งถ้าเกิดเป็นตัวสปอร์ตแจ็คเก็ตก็จะมีดีไซน์ที่จะเป็นกระเป๋าแปะเป็นแพชพ็อกเก็ตทั้งกระเป๋าข้างแล้วก็กระเป๋าที่หน้าอกด้วยถ้าสังเกตแล้ว proportion ปกของเสื้อสูทสไตล์นาโปลีจะมีขนาดใหญ่มากกว่าสูทสไตล์อังกฤษแล้วก็จะมีเส้นปกที่สูงกว่าซึ่งทั้ง2ส่วนนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์ในการดีไซน์ของสูทสไตล์นาโปลิตันจุดต่อไปที่สังเกตเห็นได้ชัดและมีความแตกต่างกันมากของสูทสไตล์อิตาลีและสไตล์อังกฤษก็คือกระดุมซึ่งสูทสไตล์อิตาลีนั้นมีการดีไซน์กระดุมให้มี3เม็ดแต่ใช้งานจริงเราจะติดที่เม็ดที่2ซึ่งการดีไซน์เป็น3เม็ดแบบนี้ทำให้ตัวสูทนั้นดูมีความคลาสสิกมากกว่ากระดุม2เม็ดจุดต่อไปก็คือเกล็ดหน้านะครับซึ่งเวลาเราทำเสื้อสูทนะครับการที่ทำให้เสื้อมันมีวอลลุ่มที่ชิ้นหน้าคือตัวเกล็ดนี้แหละแต่สูทสไตล์นาโปลิตันจะทำเกล็ดหน้าให้มันยาวจนถึงปลายเสื้อสูทอีกจุดหนึ่งที่ต่างกันระหว่างสูทสไตล์อิตาลีกับสไตล์อังกฤษนะครับก็คือเรื่องของซับในซึ่งซับในของสูทสไตล์นาโปลิตันนั้นจะมีการดีไซน์เป็นแบบฮับไลน์หรือควอเตอร์ไลน์ซึ่งจะต่างกับสูทสไตล์อังกฤษที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฟูลไลนิ่งส่วนสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือความยาวของตัวสูทและแจ็คเก็ตนะครับซึ่งสูทสไตล์นาโปลิตันนั้น proportion จะมีความสั้นมากกว่าสูทสไตล์อังกฤษแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วยังไงความยาวมันก็จะต้องปิดสะโพกล่างจริงๆแล้วเนี่ยใน school tailoring ของอิตาลีเองเนี่ยจริงๆก็มีอีกรูปแบบนึงที่เรียกว่าสูทสไตล์ฟลอเรนซ์นั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสูทสไตล์ฟลอเรนซ์มันก็อยู่กึ่งกลางระหว่างความฟอร์มที่สูงของอังกฤษแล้วก็อยู่ระหว่างความแคชชวลความที่เป็นสเปซคูล่าเนี่ยสูงของฝั่งเนเปิลส์นั่นเอง characteristic หลักของสูทฟลอเรนซ์จริงๆแล้วคือเรื่องของความที่เขามี silhouette ที่ค่อนข้างที่จะโค้งกลมมนกว่าแล้วก็เรื่องของความเบา structure ที่เบากว่า
สูตรทั้งของอังกฤษแล้วก็ทั้งของเนเปิลส์ด้วยซ้ำเริ่มต้นที่ไหล่ก่อนส่วนมากไหล่ก็คือเป็นไหล่รูปแบบอิตาเลียนแหละคือไม่มีแพดดิ้งนะครับแต่ตรงที่บริเวณหัวแขนเนี่ยก็คือว่าตรงซีนเขาที่ค่อนข้างจะคลีนกว่าจะไม่ได้มีเป็นรอยหยักขยักมากนั้นเพราะเขาทำเย็บแบบโอเพนซีนนะครับจุดที่2ของแจ็คเก็ตสไตล์ฟลอเรนซ์นะครับคือเรื่องของช่วงไหล่นั่นเองที่เขาจะทำออกมาค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าหรือว่ากว้างกว่าไหล่ของผู้สวมใส่จริงๆหรือที่เรียก extended shoulder นะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อเหมือนกับสร้าง masculinity ของตัวผู้สวมใส่ด้วยดูทำให้ไหล่ใหญ่ขึ้นจุดที่3นะครับผมเรื่องของความโค้งนี่เองที่เคยได้กล่าวไปว่าสูตรฟลอเรนซ์เนี่ยมีความโค้งบนมากกว่าเนี่ยเราก็ดูได้จากเส้นปกนะครับลากยาวลงมาถึงตัวเส้นปลายของแจ็คเก็ต point ที่4ก็คือเรื่องของแขนด้วยในสูตรฟลอเรนซ์ที่ตัวสูตรเองเนี่ยมันก็จะไม่ได้ทำตรงจนในลักษณะมีความโค้งออกมาด้วยนี้เหมือนกัน point ที่5คือเรื่องของความคลีนที่ฟลอเรนซ์เนี่ยเขาอยากคีปความคลีนของชิ้นหน้าไว้นั่นหมายถึงว่าเขาเลือกที่จะไม่ทำด้านหรือเกล็ดข้างหน้านั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่ทำให้เกิดเชฟโดยไม่ใช้ด้านเนี่ยช่างของฟลอเรนซ์ก็ต้องใช้เรื่องความสามารถในการรีดให้เกิดเชฟขึ้นมาสำหรับสูตรสไตล์ทั้ง3แบบเนี่ยจริงสำหรับผมเองมันไม่ได้มีสูตรตายตัวนะว่าเราต้องไปฟิกซ์กับอะไรอย่างนั้นจริงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเรื่องของ preference ของ occasion ผมคิดว่าการที่เราได้ศึกษาว่าสูตรแต่ละสไตล์เนี่ยมีเอกลักษณ์ยังไงมีดีเทลแบบไหนเนี่ยมันทำให้เราได้รู้ว่าสูตรสไตล์ไหนเหมาะกับตัวเราเหมาะกับแบบไลฟ์สไตล์ของเราซึ่งผมคิดว่านั่นแหละครับคือความสนุกในการแต่งตัว